มาค่ะทุกคน ยำวุ้นเส้นแซ่บๆยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรโอ้โหหมึกหมึกมีลูกชิ้นมีไส้กรอกมื้อเย็นของเราค่ะตอนบ่ายก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่อยู่ไทยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์สุดๆไปเลยสีสันเหมือนไม่เผ็ดมากก็เน้นเผ็ดแบบอนุบาลนะคะเผ็ดแบบอนุบาลเผ็ดน้อยเอาที่คุณชอบเลยนะใครชอบเผ็ดมากก็สั่งเขาได้เลยมาค่ะแซ่บๆ